1995, take it to the street, yeah. Crack the bubbly, it don't stop, it don't stop. Yo, we'll respond. Yeah. Look who. สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันนี้ผมตื่นสายก็น่าจะคนเยอะมากครับที่ MGM 3 เซสชั่นที่ผ่านมาเนี่ยผมเสียทั้ง3 เซสชั่นเลยนะครับเสียอยู่ประมาณเซสชั่นละ1 บาร์อินนะครับหรือบาร์อินนิดส่วนก่อนนั้นเนี่ยชนะมา8 เซสชั่นติดแต่หลังจากโดน3 อันนี้ไปเนี่ยก็ยอมรับว่าผมค่อนข้างเสียศูนย์ครับรู้สึกว่าเล่นแล้วมันติดขัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะครับไทมิ่งอะไรก็แย่ไปหมดครับเหมือนกับว่าไม่ว่าจะทำอะไรมันก็รู้สึกไม่ราบรื่นครับอย่างเมื่อวานเนี่ยครับที่ผมเล่นไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับพอร์ตที่ผมชนะมากกว่า120 เหรียญเนี่ยคือไม่มีเลยครับเป็นพอร์ตเล็กๆหมดเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยค่อยๆซึมไปเรื่อยๆจนเสียไปเนี่ยครับประมาณ1,000นะครับประมาณใบอินหนึ่งแล้วก็กลับบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ผมอยากจะเล่นแล้วก็บวกมากๆเลยนะครับถ้าบวกนี่คิดว่าโมเมนตัมอะไรทุกอย่างน่าจะกลับมาโอเคแล้วก็ผมมีแพลนที่จะไปลาสเวกัสปลายเดือนนี้นะครับก็อยากที่จะฝึกฝนตัวเองแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะไปด้วยนะครับโอเคครับไปแล้วครับ1995, take it to the street, yeah. Crack the bubbly, it don't stop, it don't stop. Yo, we'll respond. Yeah. สวัสดีครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้เล่นไป5 ชั่วโมงครับผมก็เริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับแฮนด์แรกนะครับมีคนริมมาทั้งหมด3 คนครับผมอยู่ที่คัตออฟมีเอ10ออฟสูตรนะครับผมตัดสินใจคอไปนะครับบัตเทิลคอแล้วก็บิ๊กบลายนะครับเบ็ดออกมา50ครับผมบิ๊กบลายเนี่ยเป็นคนที่ผมเล่นด้วยบ่อยๆนะครับเป็นคนที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วเป็นโปรนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เล่นไถนะครับ Under the gun นะครับ Early Position แล้วก็ Middle Position Call มาครับผมตัดสินใจแค่ Call ไปเฉยๆนะครับแล้วก็ Button 4 ไปครับฟลับมาเป็น 8542 ครับครับผมทุกๆคนเช็คมาถึงผมตัดสินใจเบ็ดไป140ครับ Big Blind Call มาครับผมแล้วก็ Middle Position Call มาด้วยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า Big Blind อาจจะมี Ace High Flush Draw นะครับหรือว่าเป็นพวกคู่9คู่10คู่ Jacks อะไรประมาณนี้นะครับส่วน Middle Position เนี่ยผมค่อนข้างไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรเท่าไหร่ครับเทิร์นมาเป็น5ครับเช็คกลับมาถึงผมอีกผมตัดสินใจเบ็ดไปที่300นะครับ Big Blind Call มาครับ Middle Position 4ตอนที่ Big Blind Call มาเนี่ยผมยอมแพ้แล้วครับเพราะว่าผมไม่คิดว่าเขามีพวก Ace High Flush Draw แล้วตอนแรกที่ผมคิดว่าเขามี Ace High Flush Draw เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยไม่มี Ace Club นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขามี Ace High Flush Draw แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเขาคอเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก Over Pair พวกคู่9คู่10คู่ Jacks อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยอมแพ้แล้วครับ River มาถ้าไม่ใช่ Ace เนี่ยผมก็จะไม่เบ็ดแล้วครับเช็ค River มาเป็น Ace ครับก็ถือว่าผมโชคดีมากๆเลยครับเขาเช็คผมก็ all in ครับผมเขาคิดอยู่แบบหนึ่งแล้วตัดสินใจขอมาครับผมก็โชว์เอ10ไปก็ชนะไปครับพอร์ตนี้พอต่อมาครับมีคนคอมาทั้งหมด4 คนครับผมอยู่ที่ Big Blind นะครับผมเช็คด้วยคิงกับ2ออฟสุดครับฟลับมาเป็นคิง50 2 Diamond ครับ
ผมเช็คครับอันเดอร์เดอะกันเบ็ดออกมา15โฟกลับมาถึงผมอันเดอร์เดอะกันเนี่ยเป็นคนที่เล่นแฮนด์เยอะเล่นค่อนข้างจะมั่วนะครับแล้วก็เล่นดรอเล่นทุกอย่างค่อนข้างจะพนันพอสมควรเลยครับผมก็เลยตัดสินใจเช็คเรสไปครับที่40ครับผมเขาตัดสินใจคอมาครับเทิร์นมาเป็น3 space ผมเบ็ด80ครับเขา snap call river มาเป็นเอซไดมอนด์นะครับถือว่าเป็นไพ่ที่น่าจะแย่ที่สุดในสำหรับผมเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีพวกควีนแจ็คเนี่ยเขาก็มีสเตรทครับแฮนด์ที่ผมชนะตอนนี้เนี่ยก็น้อยมากเลยครับก็น่าจะเป็นพวกแจ็ค9หรือว่าควีน9อะไรแค่นี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเช็คไปครับเขาเบ็ดออกมา150ครับผมโฟไปเขาก็ถามผมว่าอยากเห็นหรือเปล่าผมบอกว่าแล้วแต่ครับเขาเปิดมาเป็นแจ็คกับ9ออฟสูตรครับผมก็โดนบลัฟไปครับตอนนี้มาอีกแฮนด์นึงครับผมอยู่ที่ early position นะครับผมเบ็ดออกไปที่20ด้วยคู่9นะครับ middle position button small blind call มาครับฟลัปมาเป็น ace queen 9 rainbow ครับก็เป็นฟลัปที่ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่ามี ace มาด้วยครับเช็คมาถึงผมเบ็ด40ครับก็มี middle position call มานะครับที่เหลือโฟไปหมดครับเทิร์นมาเป็น king diamond ครับเป็น backdoor flush draw นะครับผมเบ็ด125ครับเขาตัดสินใจ call มาครับ river มาเป็น4 space ครับก็ยังถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับตอนนี้ผมแพ้แค่ jack 10อย่างเดียวครับผมเบ็ดไป300ครับเขาก็แทงยาวเลยครับประมาณนาทีกว่าครับแล้วก็ตัดสินใจโฟไปแล้วเขาก็โชว์เอสกับ4 diamond มาให้ผมดูผมคิดว่าถ้าผมเบ็ดประมาณ225เขาอาจจะคอนะครับอาจจะเบ็ดเยอะไปนิดนึงครับผมก็เสียดายครับพอร์ตนี้มาถึงพอร์ตสุดท้ายนะครับผมอยู่ที่ early position ครับผมเบ็ดออกไป20ครับด้วย Queen กับ Jack Club ครับ middle position cut off แล้วก็ button call มาครับผมก็เป็น4คนไปที่ flop ครับ flop มาเป็น Jack 14 rainbow ครับผมเช็คมาถึงผมเบ็ด80ครับmiddle position call มาแล้วก็ button call มาตอนที่ middle position call มาเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมี straight draw นะครับพวก Queen 9 King Queen อะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะมีแฮนด์ประมาณนี้เลยครับแต่ว่าบัตเทิลเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยครับว่ามีอะไรแล้วก็เขาเนี่ยมีสแต็กที่ค่อนข้างเยอะนะครับพอๆกับผมเลยครับเทิร์นมาเป็น4ครับผมมี backdoor flush draw ด้วยนะครับตรงนี้เช็คมาถึงผมเบ็ด150ครับ middle position ก็คิดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเขาตัดสินใจคอมาตอนที่เขาคอมาเนี่ยเขาเหลืออยู่ข้างหลังอยู่125นะครับก็น่าจะเป็น straight draw นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฮนด์อย่างอื่นเนี่ยก็น่าจะออินตรงนี้ครับ button 4ไปครับผมคิดว่าผมเบ็ดตรงเทิร์นน้อยไปนิดน่าจะเบ็ดให้middle position เนี่ยต้อง all in ไปเลยน่าจะเบ็ดประมาณ300นะครับ river มาเป็น ace ครับอีกแล้วครับก็เป็นไพ่ที่แทบจะแย่ที่สุดในสำหรับผมเลยก็อย่างที่ผมคิดว่าเขามีไว้ตอนแรกนะครับว่าผมคิดว่าเขามี King Queen หรือไม่ก็ Queen 9แต่ว่าหนักไปทาง King Queen นะครับพอผมเช็คเขาก็ทำเป็นแทงแป๊บนึงตัดสินใจ all in มาแต่ว่าเขามีแค่125นะครับผมก็โฟไม่ได้ครับตัดสินใจคอไปเขาก็มี King Queen off สูตรจริงๆครับหลังจากแฮนด์นี้ผมโดนไปเนี่ยผมก็รู้สึกเลยครับว่าผมเนี่ยกำลังจะออนทิวนะครับก็ตัดสินใจที่จะเลิกเลยครับตอนแรกเนี่ยผมบวกอยู่ประมาณเกือบ900นะครับโดนพอร์ตนี้ไปก็น่าจะบวกอยู่แค่ 2-300 นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะเล่นต่อแต่ว่าก็ต้องกัดฟันแล้วก็ยอมที่จะลุกออกมาแล้วก็กลับบ้านเพราะว่าผมรู้ตัวว่าถ้าเล่นต่อไปเนี่ยผมอาจจะเล่นไม่ดีนะครับตอนนี้ผมก็พยายามที่จะลงคลิปเฉพาะใน YouTube นะครับส่วน Facebook เนี่ยก็ยังเข้ามาพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ได้ตามปกติแค่จะย้ายคลิปทั้งหมดไปอยู่ใน YouTube แค่นั้นเองนะครับตอนจบของคลิปนี้นะครับผมก็มีภาพที่ผมได้ไปดูบอลนะครับทีมลิเวอร์พูลตอนที่แข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทุกคนก็คงรู้ผลกันอยู่แล้วก็ไปดูบรรยากาศเฉยๆครับว่าคนที่นี่เขาเชียร์กันยังไงบอกเลยว่าเชียร์กันสนุกมากๆแล้วก็ทุกคนเนี่ย
enjoy แล้วก็แสดงความรักในทีมที่เขาเชียร์นะครับซึ่งผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะครับปกติผมก็ชอบดูกีฬาอยู่แล้วนะครับพอเข้าไปดูในบรรยากาศอย่างนี้ก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่อยากให้เมืองไทยมีอย่างนี้บ้างเหมือนกันครับยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอด้วยนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ subscribe channel ผมใน YouTube นะครับก็กด subscribe ด้วยนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of the lark. Walk on through the wind, walk on. We want to fucking hard. We're ready to get the